สวัสดีค่ะวันนี้โรสมาเป็นคลิปสั้นๆหลังจากทำคลิปแนะนำข้อมูลอัปเดตของเกม Don't Starve Shipwreck Serve Beta กันไปแล้วหลายคนน่าจะอยากลองเล่นไอเทมใหม่ๆกันแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปทดลองเล่น Serve Beta ได้ยังไงในครั้งนี้โรสก็เลยจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดข้อมูลของ Serve Beta มาเล่นล่วงหน้ากันค่ะก่อนอื่นก็เปิดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Steam ก่อนเลยคลิกหัวข้อ Library ตรงแท็บ4ช่องด้านบนหลังจากเข้ามาที่หน้าจอคลังเกมทั้งหมดของ ID เราแล้วก็หาเกม Don't Starve จากช่องด้านซ้ายมือคลิกขวากดเลือก Properties ก็จะมีแท็บขึ้นมาให้เลือกทั้งหมด5ช่องด้วยกันถึงตรงนี้ให้กดเลือกช่อง Betas สำหรับใครที่ยังไม่เคยโหลด Serve Beta มาก่อนตรงช่องด้านบนจะมีให้เลือกหัวข้อเดียวคือ None Opt out of all beta programs เราจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมีช่องว่างให้กรอกโค้ดสำหรับ Access Serve Beta อยู่ให้เราพิมพ์คำว่า Shipwreck Beta เข้าไปและคลิกช่องเช็คโค้ดถ้าเราพิมพ์โค้ดถูกต้องด้านล่างจะขึ้นข้อความว่า Access code correct Private beta Beta is now available ถึงตรงนี้เลื่อนลูกศรเข้าไปเช็คช่องด้านบนก็จะเห็นว่ามีหัวข้อ Beta New Update for Shipwreck โผล่ขึ้นมาแล้วให้กดเลือกหัวข้อใหม่นี้ได้เลยหลังจากนั้นเกม Don't Starve ก็จะทำการอัปเดตเกมให้เป็นเซิร์ฟเวอร์เบต้าให้เราโดยอัตโนมัติรอสักพักหนึ่งจนดาวน์โหลดเสร็จช่องเกม Don't Starve ด้านซ้ายมือก็จะมีคำว่าเบต้าปรากฏขึ้นมาต่อท้ายชื่อเกมเพียงเท่านี้เมื่อเรากดเข้าเกมระบบก็จะเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเบต้าให้เราเล่นโดยอัตโนมัติแล้วล่ะค่ะแต่สำหรับใครที่เข้าไปทดลองเล่นเซิร์ฟเบต้าจนพอใจแล้วอยากกลับมาเล่นเซิร์ฟธรรมดาก็ง่ายมากๆเพียงแค่เข้า Steam เลือกหัวข้อ Libraryคลิกขวาที่ชื่อเกม Don't Starve ทางซ้ายมือเลือก Properties และคลิกที่ช่อง Betas เหมือนเดิมหลังจากนั้นก็เปลี่ยนหัวข้อด้านบนเป็น None Opt out of all beta programs เหมือนค่าเริ่มต้นรอจนระบบดาวน์โหลดตัวเกมเสร็จสักครู่หนึ่งคำว่า Beta ต่อท้ายชื่อเกม Don't Starve ก็จะหายไปแล้วก็กดเข้าไปเล่นเกมตามปกติได้เลยอย่างง่ายที่สุดจบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการดาวน์โหลด Serve Beta ของเกม Don't Starve ภาค Shipwreckยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นไอเทมและระบบใหม่ๆในภาค Shipwreck กันนะคะสำหรับใครที่ยังมีข้อสงสัยหรือตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยโรสตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะส่วนวันนี้โรสก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย